ทุกคนคือมัน crazy มากตั้งแต่ลิต้าได้มาเจอแอป Garage Ringtone ก็ไม่สามารถรับโทรศัพท์ใครได้เร็วอีกเลยเพียงแค่เลื่อนหาเพลงใน TikTok ที่ถูกใจแล้วกดเซฟดาวน์โหลดแอป Garage Ringtone ใน App Store จากนั้นเข้าแอปมาแล้วกดเครื่องหมายบวกตรงเสียงเลือกเข้าของฉันเลือกวิดีโอที่เซฟจาก TikTok เมื่อกี้แล้วกดตั้งเสียงเลือกเข้าเลยกดไปที่ Garage Band แล้วทำตามนี้ได้เลยแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็ไปเช็คเสียงในการตั้งค่าใครที่กำลังเบื่อเสียงเรียกเข้าของตัวเองอยู่แล้วอยากมาสนุกแบบลิต้าบ้างไปโหลด Garage Ringtone กันมาได้เลยนะคะมีทั้งใน iOS และ Android ต้องไปตามกัน